I don't know what crossed your mind when you heard the subject Israel a sign of hope. คือผมก็ไม่รู้ว่าพวกคุณอะไรวิ่งเข้ามาในความคิดของคุณเมื่อคุณได้ยินหัวข้อเทศนาบอกว่าอิสราเอลนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งความหวังใจ When you read the newspapers in Europe or you watch television, the news, เมื่อคุณฟังข่าวนะคะหรือว่าแม้กระทั่งอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์หรือจากทีวีก็ตามในยุโรป Israel is not a sign of hope but more a source of trouble. อิสราเอลนั้นไม่ได้มีภาพของความหวังใจเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังใจเลยมีแต่เป็นเครื่องหมายของสร้างปัญหา More and more the media in Europe say that Israel causes all the problems in the Middle East. สื่อมวลชนในยุโรปนั้นพูดมากขึ้นเรื่อยๆว่าแท้ที่จริงแล้วอิสราเอลนั้นเป็นตัวก่อเรื่องนะคะในตะวันออกกลาง More and more hatred against Jews and against Israel is created and promoted today in Europe. นั้นมีการส่งเสริมให้เกิดการเกลียดชังหรือเลิกการสนับสนุนอิสราเอลนั้นมากมายขึ้นเรื่อยๆในยุโรป Anti-Semitism is growing. การเกลียดชังยิวนั้นกำลังทวีความรุนแรงขึ้น Anti-Semitism simply means hatred of the Jews. การเกลียดชังยิวนั้นก็คือเกลียดชังยิว Sometimes it is disguised a little bit. บางครั้งเนี่ยมันแฝงตัวนะคะหรือปลอมตัวเล็กน้อย And then they say it's anti-Zionism. แล้วก็เรียกใหม่นะคะก็คือต่อต้านนะคะพวกซิโยนิซึมนะคะ We have nothing against Jews. เราไม่ได้มีอะไรต่อต้านพวกยิวเลย But we are anti-Zionism. แต่เรานั้นต่อต้านนะคะพวก Anti the state of Israel and anti-Israeli politics. ก็คือต่อต้านการเมืองนะของพวกอิสราเอลแล้วก็รวมทั้งต่อต้านสิ่งที่เกี่ยวข้องกับซิโยนคือประเทศอิสราเอลนั่นเองอ่ะ But deep down it's exactly the same. แต่ว่าในแก่นแท้ของมันแล้วเนี่ยก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละ What does Zionism mean? Zionism นั้นคืออะไร It's not a political term. มันไม่ใช่เป็นคำศัพท์ทางการเมือง Has nothing to do with politics. แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองใดๆ Zionism is the longing in a Jewish heart for Zion. Zionism ถ้าเราจะแปลไทยก็คือฝักใฝ่ซิโยนคืออะไรมันคือความรอคอยอย่างยาวนานหรือโหยหวนหาในหัวใจของคนยิวมาเป็นเวลานานที่จะกลับสู่ซิโยน It's what God puts in the Jewish hearts today. มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจของคนยิวทุกวันนี้ To return to Zion. ให้กลับสู่ซิโยน To go back finally to Jerusalem. ในที่สุดก็กลับสู่เยรูซาเล็มนั่นเอง After 2,000 years, finally back to Jerusalem. หลังจากที่กระจัดกระจายไป 2,000 ปีในที่สุดกลับคืนสู่เยรูซาเล็ม For 2,000 years, the Jews were spread in all the countries of the world. เป็นเวลากว่า 2,000 ปีที่คนยิวนั้นถูกกระจัดกระจายไปตามประเทศต่างๆในโลกนี้ Their land was occupied. แผ่นดินของเขาถูกยึดครอง First occupied by the Romans. เริ่มแรกเลยก็ถูกยึดครองโดยพวกโรมัน Then occupied by the Byzantines. จากนั้นก็เป็นพวกไบแซนไทน์หรือไบแซนตีน Then occupied by the Muslim forces. จากนั้นก็โดยกองกำลังของมุสลิม The Umayyads. นะอุมัยยัด And the Mamelukes. และพวกมามาลุก Then occupied by the Christian Crusaders. และจากนั้นถูกยึดครองโดยพวกคริสเตียนครูเสด Then occupied by Turkey, the Ottoman Empire. และจากนั้นก็เป็นอาณาจักรออตโตมันนะหรือพวกตุรกีนั่นเอง And finally occupied by the British. แล้วก็ในที่สุดนะคะสุดท้ายสุดเลยเนี่ยก็คือถูกครอบครองภายใต้อังกฤษ And Jerusalem was destroyed. แล้วเยรูซาเล็มนั้นถูกทำลาย And all these almost 2,000 years, the Jews were spread around the world. เป็นเวลา 2,000 ปีที่คนยิวนั้นกระจัดกระจายไปทั่ว And for
all that time, almost every day they prayed, Lord, next year in Jerusalem. แล้วในช่วงเวลา 2,000 ปีนี่เองที่พวกเขากระจัดกระจายไปทุกวันพวกเขาอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าปีหน้าที่เยรูซาเล็ม That's what the term Zionism means. และนี่เองคือความหมายของคำที่บอกว่าฝักใฝ่ไซออนิซึมหรือฝักใฝ่ซิโยนนั้นแปลว่าอะไร The longing in the Jewish heart to go back to the land and back to Jerusalem. มันเป็นความโหยหวนหาในหัวใจของคนยิวที่กลับสู่แผ่นดินของเขากลับสู่ซิโยน Now we see a miracle happen. และตอนนี้เรากำลังเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น For 2,000 years, nothing happened. เป็นเวลา 2,000 ปีที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย Christianity developed. พวกคริสเตียนนั้นพัฒนาต่อไป And Christianity said, God is finished with the Jews. และพวกคริสเตียนบอกว่าพระเจ้าเนี่ยจบสิ้นแล้วกับพวกยิว God said no to the Jews when the Jews said no to God. พระเจ้าเนี่ยปฏิเสธยิวไปเรียบร้อยแล้วเมื่อพวกยิวปฏิเสธพระเยซู When they rejected Jesus. เมื่อเขาปฏิเสธพระเจ้าก็คือปฏิเสธพระเยซู Then God rejected the Jews. เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยปฏิเสธพวกยิว Yes, they were spread around the world. แล้วก็จริงที่พวกเขานั้นถูกกระจัดกระจายไปทั่วโลก Yes, they suffered incredibly. นั้นจริงที่พวกเขานั้นทนทุกข์ทรมานแบบเหลือเชื่อจริง But it's all judgment of God. ๆนะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการพิพากษาการลงโทษจากพระเจ้า That's what the church said. และนี่คือสิ่งที่คริสตจักรเทศนา And it created an atmosphere, especially in the lands of Christianity in Europe. และมันสร้างให้เกิดเป็นบรรยากาศในประเทศคริสเตียนทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศคริสเตียนในยุโรป In which millions and millions of Jews could be murdered. ที่ทำให้ที่สุดแล้วคนยิวนับเป็นล้านๆคนนั้นถูกฆาตกรรม And often the church was actively involved. แล้วก็บ่อยๆครั้งทีเดียวที่คริสตจักรนั้นมีส่วนมีบทบาทในการทำเช่นนั้นด้วย Or simply stood by watching what was happening. นั้นถ้าไม่มีส่วนเข้าไปฆ่าพวกยิวก็ยืนมองดูพวกเขาเผชิญชะตากรรมโดยไม่ทำอะไรเลย Without lifting a finger. นั้นไม่ทำอะไรเลยแม้แต่น้อย Yes, there were positive exceptions. นะแต่ว่ามันก็มีนะข้อยกเว้นนะในเชิงบวกบ้าง Sometimes individual Christians tried to do something. ก็คือคริสเตียนที่เป็นส่วนบุคคลบางคนที่พยายามจะทำบางสิ่งบางอย่าง Like my parents, they have been hiding Jews in Holland. อย่างเช่นพ่อแม่ผมที่เราซ่อนพวกยิวเอาไว้ในประเทศฮอลแลนด์ During the Second World War. ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง I was born in 1944. ผมเกิดในปี 1944 My brother was born in 1942. พี่ชายผมเกิดในปี 1942 Our sister was born in 1940. และพี่สาวผมเกิดในปี 1940 So my parents had 3 very young children in the Second World War. ในช่วงสงครามโลกที่2ครั้งที่2นั้นพ่อแม่ผมนั้นมีลูกเล็กๆอยู่3คน And yet my parents were hiding Jews. แต่กันนั้นก็ดีพ่อแม่ของผมนั้นก็เอาพวกยิวไปซ่อนเอาไว้ในบ้าน They fully understood the Jews are the chosen people of God. เพราะว่าพวกเขาเข้าใจอย่างดีทีเดียวท่องแท้เลยว่าพวกยิวนั้นเป็นประชากรของพระเจ้า And they were willing to risk their own lives and the lives of these young children to hide a Jewish person. และพวกเขาเต็มใจที่จะเสี่ยงชีวิตของตัวเองและรวมทั้งเสี่ยงความปลอดภัยของลูกๆของเขาที่ยังเล็กอยู่ในการซ่อนคนยิว So some individual Christians try to do what they could. เพราะฉะนั้นก็มีคริสเตียนที่เป็นปัจเจกบุคคลบ้างที่พยายามที่จะทำบางอย่างในการช่วยเหลือยิว But Christianity at large, no way. แต่ว่าคริสตศาสนิกชนส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย The Jews deserve it. เพราะว่าคนยิวเขาสมควรแล้วที่จะโดนแบบนี้ It's punishment of God. เพราะว่าพระเจ้าลงโทษพวกเขา And then to the great surprise of the church, แล้วก็คริสตจักรก็มาสู่ความประหลาดใจอย่างมาก suddenly in 1948 the miracle happened. ก็เพราะว่าทันใดนั้นในปี 1948 การอัศจรรย์ได้เกิดขึ้น 3 years after the end of the Second World War, 3 ปีหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2จบสิ้นลง in which 6 million Jews were killed, และคนยิว6 ล้านคนถูกฆาตกรรม in gas chambers, in concentration camps,
ในค่ายกักกันนั้นเข้าไปในห้องลมควันพิษนะคะ Among them 1.5 million children. ใน6 ล้านคนเนี่ย 1.5 ล้านคนเป็นเด็ก For no other reason than that they were Jewish. พวกเขาถูกฆ่าตายไม่มีสาเหตุอื่นเลยนอกจากว่าเพราะเขาเป็นยิว 3 years later, the state of Israel was established. 3 ปีให้หลังจากเหตุการณ์นี้ประเทศอิสราเอลเกิดขึ้นมา And the church was watching และคริสตจักรก็จับตามอง and watching. แล้วก็จับตามอง What's happening here? อะไรกำลังเกิดขึ้นเนี่ย Did God not reject the Jews? ตกลงแล้วพระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธพวกยิวใช่ไหม Does he still have a relationship with them? พระองค์ยังมีความสัมพันธ์กับพวกยิวอยู่เหรอ How can this be? มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน We always said, we the church are the new Israel. เรามักจะพูดเสมอว่าคริสตจักรเนี่ยคืออิสราเอลใหม่ Has God still this relationship with the Jews? พระเจ้ายังคงมีความสัมพันธ์กับคนยิวอยู่เหรอ And they don't believe in Jesus? และพวกเขาก็ไม่เชื่อในพระเยซูด้วยซ้ำ Well, some of them. อาจจะมีบางคนที่เชื่อ Messianic Jews or Christian Jews. ก็คือพวกเขาเรียกตัวเองว่าพวกเมสซิอานิกยิวก็คือยิวที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยา But they are less than 1% of the Jewish people. แต่จำนวนของเขาน้อยกว่า 1% ของจำนวนประชากรยิว So 99% does not believe in Jesus. เพราะนั้นอีก 99% ก็ไม่ได้เชื่อในพระเยซู Many even lost their faith in God และมีคนมากมายในคนยิวเหล่านี้เขาเลิกเชื่อพระเจ้าไปแล้ว because of the terrible things they have gone through in the last 2,000 years. ก็เพราะว่าสิ่งเลวร้ายที่พวกเขาต้องเผชิญใน 2,000 ปีที่ผ่านมา Especially in the lands of Christianity. โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เขาเจอในแผ่นดินของพวกที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน In the last 2,000 years, the Jews were better off in the lands of Islam than they were in the lands of Christianity. จริงๆแล้ว 2,000 ปีที่ผ่านมาพวกคนยิวนั้นเขาไปได้ด้วยดีในแผ่นดินของพวกมุสลิมดีกว่าแผ่นดินของพวกคริสเตียนด้วยซ้ำไป And suddenly they started to come back to the land. แต่ทันใดนั้นพวกเขาเริ่มทยอยกันอพยพกลับมาสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา Did God not reject his people? นี่แปลว่าพระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธคนของพระองค์ใช่ไหม Are the covenants that he made with Israel still valid? แล้วพันธสัญญาทั้งหลายที่พระองค์กระทำกับอิสราเอลล่ะมันยังมีผลใช้บังคับอยู่ไหม Apparently, yes. ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าใช่ You could see it with your own eyes. เพราะว่าคุณสามารถเห็นได้ด้วยตาของคุณเอง We see fulfillment of biblical prophecy. เพราะว่าเรากำลังเห็นการสำเร็จตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ We see the hand of God as almost never before. เราเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นเคลื่อนไหวอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน We see prophecies being fulfilled every day. เรากำลังเห็นคำพยากรณ์ของพระองค์สำเร็จเป็นทุกๆวัน For instance, Isaiah 43, ยกตัวอย่างเช่นในอิสยาห์43 as of verse 5, ข้อ where God says this. 5 ที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า Isaiah lived 2,500 years ago. อิสยาห์นั้นมีชีวิตอยู่ 2,500 ปีที่แล้ว How could he know what one day in the future would happen? เขาจะรู้ได้ยังไงว่าในอนาคตนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้น How can any know what the future will hold? จะมีใครล่ะที่รู้อนาคต Nobody can know what the future will hold. ไม่มีมนุษย์คนไหนรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร Except he who holds the future knows what the future will hold. ยกเว้นพระองค์ผู้ทรงกำหนดอนาคตจึงเป็นผู้ที่รู้ว่าอนาคตนั้นจะมีอะไรบ้าง And he revealed it to the prophets of Israel. และพระองค์เองทรงสำแดงสิ่งนี้กับผู้พยากรณ์แห่งอิสราเอล So God says, เพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสว่า Do not be afraid, O Israel, for I am with you. อิสราเอลอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า I will bring your children from the east and gather you from the west. เราจะนำเผ่าพันธุ์ของเจ้ามาจากตะวันออกและเราจะรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตก I will say to the north, give them up, and to the south, do not hold them back. เราจะพูดกับทิศเหนือว่าปล่อยเถิดและกับทิศใต้ว่าอย่ายึดไว้ Bring my sons from afar. จงนำบรรดาบุตรชายของเรามาแต่ไกล And my daughters from the ends of the earth. และเหล่าธิดาของเราจากปลายแผ่นดินโลก That's how God speaks about the Jewish people.
ตรงนี้พระเจ้ากำลังพูดถึงคนยิว my sons เรียกพวกเขาว่าลูกชายของเรา and my daughters ลูกสาวของเรา everyone who's called by my name ทุกคนที่เรียกโดยนามของเรา Israel bears the name of God อิสราเอลมีชื่อของพระเจ้า Israel อิสราเอล El meaning God เอลนั้นก็คือพระเจ้า like in Emmanuel เหมือนกับอิมมานูเอล God with us พระเจ้าอยู่กับเรา so Israel carries the name of God เพราะฉะนั้นอิสราเอลนั้นมีชื่อของพระเจ้าอยู่ในพวกเขา Israel is connected to God อิสราเอลนั้นเชื่อมต่อกับพระเจ้า whom I created for my glory คือผู้ที่เราได้สร้างเพื่อพระสิริของเรา Israel was created by God พระเจ้าเป็นผู้สร้างอิสราเอล Abram was too old and Sarah was too old and yet Isaac was born แม้ว่าอับราฮัมและซาราจะแก่ชราอย่างมากแต่อิสากก็เกิดมาจากเขา as a miracle of God มันเป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า whom I created for my glory ผู้ซึ่งเราได้สร้างเพื่อพระสิริของเรา whom I formed and made ผู้ที่เราได้ปั้นและได้กระทำไว้ lead out those who have eyes but are blind who have ears but are deaf จงนำประชาชาติทั้งหลายผู้มีตาผู้ตาบอดแต่ยังมีตาผู้ที่หูหนวกแต่ยังมีหูออกมา so how are the Jewish people coming back แล้วพวกคนยิวเหล่านี้เขากลับมายังไง exactly in the way that the prophet says it would happen พวกเขากลับมาในสภาพอย่างที่ผู้พยากรณ์ได้พูดบันทึกเอาไว้เลย blind and deaf พวกเขากลับมาแบบมีตาก็มองไม่เห็นมีหูก็ฟังไม่รู้เรื่อง blind for who Jesus is ตามองไม่เห็นว่าแท้จริงแล้วพระเยซูเป็นใคร deaf for the words of the gospel เขาหูหนวกคือมีหูแต่ฟังไม่รู้เรื่องพระกิตติคุณ exactly what the prophet says เพราะฉะนั้นนี่คือตามอย่างที่ผู้พยากรณ์พูดไว้เลย from the north and the south and the east and the west พวกเขากลับมาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก now when you hear north south east west in the Bible เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ยินเหนือใต้ออกตกในพระคัมภีร์ of course then you should not look from Bangkok to the north and the south and the east and the west ก็แน่นอนว่าคุณไม่ควรจะมองจากกรุงเทพนะขึ้นไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก but put your feet in Israel in Jerusalem แต่เราต้องมายืนอยู่ที่เยรูซาเล็ม because there the Bible originated ก็เพราะว่าพระคัมภีร์นั้นเริ่มต้นที่นั่น and then look on the map of the world และจากนั้นมองดูแผนที่โลกนี้ to the north and the south and the east and the west มองขึ้นไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก now God says นี่พระเจ้าบอกว่า I will bring your children from the east เราจะนำลูกของเจ้ามาจากทางตะวันออก east meaning first the Middle East and then the Far East เพราะนั้นทางตะวันออกนั้นจากเยรูซาเล็มก็คือตะวันออกกลางแล้วก็ตะวันออกไกล first from the Arab countries ก็คือสิ่งแรกเลยก็คือมาจากประเทศในกลุ่มของพวกอาหรับ and in the 1950s and the beginning of the 60s of the last century we saw them how they fled from the Arab nations ในช่วงทศวรรษของ 1950 ถึง 60 เราได้เห็นเลยว่าคนยิวนั้นหลบหนีออกมาจากตะวันออกกลางนะกลับสู่เยรูซาเล็ม refugees พวกเขาเป็นผู้อพยพผู้ลี้ภัย leaving behind everything เขาทิ้งทุกอย่างและหนีออกมา but also from the Far East แล้วก็รวมทั้งตะวันออกไกล from India from China from Japan จากอินเดียจากญี่ปุ่นจากประเทศจีน from Australia from New Zealand จากออสเตรเลียจากนิวซีแลนด์ from the east จากตะวันออก and I'll gather you from the west และพระเจ้าบอกเราจะรวบรวมเจ้าจากตะวันตก what is the west when you look on the map of the world from Israel ถ้าคุณยืนอยู่อิสราเอลแล้วมองดูแผนที่โลกตะวันตกของคุณคืออะไร of course that's Europe ก็แน่นอนนั่นคือยุโรป and ultimately the Americas North and South America แล้วก็รวมถึงอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ and we've seen them come แล้วเราก็ได้เห็นพวกเขากลับมา almost like skeletons นะพวกเขามาเหมือนกระดูก survivors of the concentration camps of Europe ก็คือเป็นพวกที่รอดชีวิตนะจากค่ายกักกันของพวกนาซี back to the promised land to Israel กับพวกเขากลับมาสู่แผ่นดินพันธสัญญากลับมาสู่อิสราเอล now I have studied theology at 2 universities in Holland ผมศึกษาศาสนศาสตร์นะจากมหาวิทยาลัย2 แห่งในประเทศฮอลแลนด์
very liberal theology. เป็นศาสนศาสตร์แบบพวกหัวสมัยใหม่ I think I was the only theology student who believed that the Bible was true. ผมคิดว่าผมเป็นนักเรียนศาสนศาสตร์คนเดียวในมหาวิทยาลัยที่ยังเชื่อว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นความจริง Neither my fellow students believed it, nor my professors. นั้นเพื่อนนักเรียนของผมทั้งหมดไม่มีใครเชื่อเลยแม้กระทั่งอาจารย์ทั้งหลายของผมก็ไม่เชื่อ They said, yes, a nice book. นะฮะแล้วก็มองว่าพระคัมภีร์เป็นแค่หนังสือที่ดีเล่มหนึ่ง You can find some inspiration here. คุณสามารถที่จะอ่านแล้วรับแรงโดนบันดาลใจได้จากหนังสือนี้ But historically, it's totally unreliable. แต่ว่าถ้าในเชิงประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยในแง่ของความจริงเนี่ยเชื่อไม่ค่อยได้ And by the way, they said, my professors, แล้วอาจารย์ของผมเนี่ยเขาพูดด้วยนะ there is no such thing as prophecy. เขาบอกว่าอาจารย์ของผมบอกว่าคำเผยพระวจนะคำพยากรณ์หรือมันไม่มีหรอก Prophecy is a literary style. A literary style. You describe something like it has to happen in the future, where of course it has already happened in the past. โอเคเขาบอกว่าคำพยากรณ์เนี่ยมันเป็นรูปแบบหนึ่งของเชิงวรรณกรรมในขณะที่คุณพยายามจะอธิบายเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะว่ามันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งที่ความจริงมันเกิดขึ้นแล้วในประวัติศาสตร์ So it's a style. เพราะนั้นมันเป็นรูปแบบหนึ่งเชิงวรรณกรรม To me, that's fraud. สำหรับผมเนี่ยไอ้นี่มันเทียมเท็จ Writing something that you project in the future where it has already happened. คือเหมือนกับว่าคุณกำลังเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแต่คุณเขียนเหมือนกับมันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตไอ้นี่มันหลอกลวง And another professor said, well, all these return texts of the Jews that you find in the Bible, they have all been fulfilled when Israel returned from the Babylonian captivity. แล้วก็อาจารย์อีกคนหนึ่งบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่พระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่บอกว่าเป็นคำพยากรณ์เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นไปหมดแล้วเกิดขึ้นในตอนสมัยไหนสมัยเมื่อคนอิสราเอลนั้นเขากลับจากการถูกจับเป็นเฉลยในบาบิโลน The 70 years of Babylonian captivity. ก็คือช่วงกลับจากช่วงที่เขาเป็นเฉลยในบาบิโลน70 ปี Between 600 and 500 before Christ. ก็คือในช่วง600 ถึง 500 ก่อนคริสตกาล Yes, they were taken to Babylon. มันก็จริงอยู่ว่าพวกเขาเนี่ยถูกกวานต้อนไปเป็นเฉลยที่บาบิโลนจริง And after 70 years, they could come back. ๆแต่ว่าหลังจาก70 ปีของการเป็นเฉลยพวกเขากลับคืนมา So all these return texts have already been fulfilled then. เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นไปหมดแล้วในประวัติศาสตร์ But where was Babylon on the map of the world? คำถามคือบาบิโลนอยู่ที่ไหนในแผนที่โลก When you look from Israel on the map of the world, Babylon is to the east. เพราะว่าถ้าคุณมองดูในแผนที่โลกจากอิสราเอลเนี่ยคุณมองไปบาบิโลนเนี่ยบาบิโลนมันอยู่ทางฝั่งตะวันออก Or a little bit to the northeast of Israel. หรือเป็นตะวันออกเฉียงเหนือของอิสราเอล Where today's Iraq is. ก็คือปัจจุบันนี้คือประเทศอิรักนั่นเอง Not to the west. มันไม่ได้อยู่ทางตะวันตกเลยนะ So when the prophet says they will come back from the east and from the west, เพราะฉะนั้นเมื่อผู้พยากรณ์บอกว่าคนพวกเขาจะกลับมาจากทางตะวันออกและตะวันตก he cannot refer to the Babylonian captivity. ตะวันตกเนี่ยคงไม่เกี่ยวข้องกับพวกที่กลับจากการเป็นเฉลยในบาบิโลน70 ปีถูกไหม He must refer to another captivity. ผู้พยากรณ์น่าจะหมายถึงการจับกลุ่มอื่นการเป็นทาสหรือเป็นเฉลยอื่นๆเหตุการณ์อื่นมากกว่า What we call the Roman captivity. ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเฉลยในสมัยของโรมัน When the Romans occupied Israel เมื่อพวกโรมันนั้นสามารถเอาชนะอิสราเอลได้ and destroyed Jerusalem and the temple, และทำลายเยรูซาเล็มและพระวิหาร they spread the Jews all over the world. พวกเขานั้นให้เอาพวกยิวนั้นกระจัดกระจายไปทั่วโลก So that captivity has lasted almost 2,000 years. การกระจัดกระจายครั้งนั้นโดยพวกโรมันนั้นยังเกิดขึ้นเป็นระยะยาวนานถึง 2,000 ปี But one day they come back, says Isaiah the prophet.
แต่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะบอกว่าวันหนึ่งพวกเขาจะกลับมา from the east and from the west กลับมาจากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก and from the north และจากทิศเหนือ What is the north from Israel ถ้าจากอิสราเอลคุณมองขึ้นไปทางทิศเหนือคืออะไร That's ultimately Russia ก็แน่นอนประเทศรัสเซีย and the Soviet republics แล้วก็สาธารณรัฐเซียWe saw a miracle happen เราเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น Communism was all powerful พวกคอมมิวนิสต์นั้นมีเข้มแข็งมากมีพลังมาก The Iron Curtain was absolutely closed แต่ม่านเหล็กนั้นปิดตัวลง Nobody could get out of Russia ไม่มีใครออกมาจากรัสเซียได้ And suddenly และทันใดนั้น almost from one day to another communism collapsed นั้นก็คือเหมือนกับในช่วงไม่กี่วันเนี่ยพวกระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันล่มสลายลง The Iron Curtain opened แล้วก็ม่านเหล็กที่ไม่มีใครเปิดได้ก็เปิดออก and the Jews could come out ทำให้พวกยิวสามารถออกมาได้ from the lands of the north กลับมาจากทิศเหนือ Incredible ไม่น่าเชื่อเลย because the time had come เพราะว่าวาระนั้นก็มาถึง that God says now is the time ที่พระเจ้าตรัสว่าวาระนั้นถึงแล้ว Now go back to the land จงกลับสู่แผ่นดินของเจ้าเถิด And from the south และจากทิศใต้ล่ะ What is the south from Israel จากประเทศอิสราเอลทิศใต้คืออะไร It's Africa ก็คือแอฟริกา And we've seen them come also from the countries of Africa และเราก็ได้เห็นพวกยิวอพยพกลับมาจากประเทศในแอฟริกา The Jews from Ethiopia เช่นพวกยิวจากประเทศเอธิโอเปีย who traced themselves back to the times of King Solomon เขาสามารถที่จะหาร่องรอยบรรพบุรุษของเขาย้อนไปถึงสมัยกษัตริย์โซโลมอน back to the land of Israel พวกเขากลับสู่แผ่นดินอิสราเอล for the north and the south and the east and the west จากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก So we see a miracle happen เราได้เห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น We see the hand of God as never before in history เราได้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ It shows you that God is still in control of world history ตรงนี้ทำให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าเองเป็นผู้ควบคุมประวัติศาสตร์ของโลกนี้ That He is leading the history of this world พระองค์เองเป็นผู้นำประวัติศาสตร์เป็นผู้ที่ทำให้เกิดประวัติศาสตร์ของโลกนี้ And that He has started to move the history forward now และพระองค์กำลังขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ให้รุดหน้าไป towards His goal ไปสู่เป้าประสงค์ของพระองค์ and His goal is the coming of the kingdom และเป้าประสงค์ของพระองค์ก็คือการมาของอาณาจักรของพระ and the เจ้า coming of the King of the kingdom รวมทั้งการเสด็จมาขององค์จอมกษัตริย์ และผู้เป็นพระเจ้าเหนือพระทั้งปวง Why are the Jews coming home from the four corners of the world ทำไมพวกยิวถึงกลับมาจากสี่มุมโลก Because Jesus is coming ก็เพราะว่าพระเยซูคริสต์กำลังเสด็จกลับมา The King of kings and the Lord of lords พระองค์ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์และเป็นพระเจ้าเหนือพระทั้งปวง The Messiah of Israel พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาแห่งอิสราเอล He is on His way พระองค์นั้นกำลังเดินทางมา He's coming back พระองค์กำลังกลับมา So Israel is the greatest sign of hope that the world has ever seen เพราะฉะนั้นอิสราเอลจึงเป็นหมายสำคัญแห่งความหวังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยเห็นมา God made everlasting promises and covenants เพราะว่าพระเจ้า with นั้น Israel พระเจ้านั้นทรงกระทำพันธสัญญาและพระสัญญานิรันดร์กับอิสราเอลมากมาย It's not just the old and the new covenant มันไม่ใช่แค่พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ God made at least 8 covenants with Israel พระเจ้าทรงกระทำอย่างน้อยพันธสัญญา8เรื่องด้วยกันกับอิสราเอล First the covenant with Abraham สิ่งแรกเลยพันธสัญญาแรกคือพันธสัญญากับอับราฮัม Then the covenant about the promised land of Israel และอันที่สองเป็นพันธสัญญาเกี่ยวกับแผ่นดินแห่งพันธสัญญากับอิสราเอล Then the covenant about the everlasting kingship of the house of David อันต่อมาเป็นพันธสัญญาสำหรับกษัตริย์นิรันดร์แห่งราชวงศ์ดาวิด Then the covenant about the everlasting priesthood of Levi จากนั้นเป็นพันธสัญญาแห่งปุโรหิตนิรันดร์จากเผ่าเลวี Then the covenant about the city of Jerusalem จากนั้นเป็นพันธสัญญาเกี่ยวกับนครเยรูซาเล็ม Not the heavenly Jerusalem ตรงนี้ไม่ใช่พันธสัญญากับเยรูซาเล็มในสวรรค์นะ He made a covenant about the earthly Jerusalem แต่พระองค์ทรงกระทำพันธสัญญานิรันดร์กับเยรูซาเล็มในโลกนี้
Then the new covenant จากนั้นเป็นพันธสัญญาใหม่ also with the house of Israel and the house of Judah และเป็นพันธสัญญาใหม่ที่กระทำกับวงวานของอิสราเอลและยูดาห์ and finally the covenant of peace และอันสุดท้ายเป็นพันธสัญญาสันติภาพ All these covenants he made with Israel ทั้งหมดเลยพันธสัญญาทุกอันที่กล่าวมานี้พระองค์กระทำกับอิสราเอล All these covenants to all these covenants he pledged a solemn oath นั้นทุกพันธสัญญานี้พระองค์สาบานโดยพระนามของพระองค์เอง He swore by his own name พระองค์สาบานด้วยตัวของพระองค์เองโดยพระนามของพระองค์เอง when he made these contracts with Israel เมื่อพระองค์กระทำพันธสัญญาเหล่านี้กับอิสราเอล He swore by his own name พระองค์นั้นให้คำปฏิญาณโดยพระนามของพระองค์ because he cannot swear by anything or anybody greater than he เพราะว่าพระองค์ไม่สามารถปฏิญาณโดยนามอื่นหรือสิ่งอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์ because there is nothing or nobody greater than he ก็เพราะว่าไม่มีสิ่งอื่นหรือมีผู้ใดที่ใหญ่กว่าพระองค์อีกแล้ว So he swore by his own name เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงปฏิญาณโดยพระนามของพระองค์ when เอง he made all these covenants with Israel เมื่อพระองค์กระทำพันธสัญญาเหล่านี้กับอิสราเอล Do you think that God will ever break an oath คุณคิดว่าพระเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่หักพันธสัญญาไหม No, he cannot lie. พระองค์ไม่สามารถโกหกได้ He swore เมื่อพระองค์ปฏิญาณ and he will keep to it. พระองค์ก็จะรักษาสิ่งที่พระองค์ทำไว้ Everything he promised to Israel, he will fulfill for Israel. เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่พระองค์สัญญากับอิสราเอลพระองค์ก็จะกระทำให้สำเร็จเพื่ออิสราเอล And everything he promised to the church, he will fulfill for the church. และทุกสิ่งที่พระองค์สัญญาไว้กับคริสตจักรพระองค์ก็จะกระทำให้สำเร็จเพื่อคริสตจักร And everything he promised you and me personally, he will fulfill for you and me personally. และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำพันธสัญญาระหว่างให้กับคุณและกับผมพระองค์ก็จะทำให้สำเร็จ Because he's a faithful God. เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ He cannot lie. พระองค์ไม่สามารถโกหกได้ His yes is yes and that's it. เมื่อพระองค์บอกว่าใช่ก็คือใช่แล้วก็จบแค่นั้น All these covenants, he says, are everlasting. และพันธสัญญาเหล่านี้ทั้งหมดพระเจ้าบอกว่ามันเป็นพันธสัญญานิรันดร์ Which means valid forever. มันหมายถึงว่าพันธสัญญานี้มีผลบังคับใช้ตลอดชั่วนิรันดร์ And all these covenants are without conditions. แล้วพันธสัญญาเหล่านี้เป็นพันธสัญญาที่ปราศจากเงื่อนไข They are not dependent upon Israel's behavior. นั้นพันธสัญญาเหล่านี้จะเกิดขึ้นเป็นจริงไม่ขึ้นกับพฤติกรรมของพวกอิสราเอลเลย God simply says, I'm going to do this. เพราะว่าพระเจ้าเพียงแค่พูดว่าพระองค์จะทำสิ่งนี้ Whether you like it or not, ไม่ว่าเจ้าจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม doesn't matter. มันไม่สำคัญ Whether you cooperate or not, doesn't matter. ไม่ว่าเจ้าร่วมมือหรือไม่ก็ไม่สำคัญ This is my decision about you and your people. เพราะว่านี่คือการตัดสินใจของเราที่มีต่อเจ้าและประชากรของเจ้า I will bless the world through you. และเพราะเราจะอวยพรโลกนี้ผ่านเจ้า There was one covenant with conditions. มีพันธสัญญาเดียวที่มีเงื่อนไข It's the covenant of the law เป็นพันธสัญญาที่กระทำบนธรรมบัญญัติ of Sinai, of Moses. ที่ภูเขาซีนายโดยโมเสส There God says, if you do this, พันธสัญญานั้นพระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าทำสิ่งนี้ I will do that. เราจะทำสิ่งนั้น But if you do something else, แต่ถ้าเจ้าทำเป็นอย่างอื่น I will do something else as well. เราก็จะทำอย่างอื่นด้วยเช่นเดียวกัน The following promises are for you, and the blessings are for you if you keep the covenant of the law. ถ้าเจ้ารักษาพันธสัญญาบนธรรมบัญญัติพระพรและคำอวยพรทั้งหลายจะมาถึงเจ้า But if you don't, แต่ถ้าเจ้าไม่รักษาไว้ the following curses are for you. คำแช่งสาปต่อไปนี้จะติดตามเจ้า That's covenant with conditions. นั่นคือพันธสัญญาที่มีเงื่อนไข And that's the covenant of which the book of Hebrews says และนั่นเองเป็นพันธสัญญาที่พระธรรมฮีบรูพูดว่า that covenant has become the old covenant. พันธสัญญาอันนี้แหละที่กลายเป็นพันธสัญญาเก่าไปแล้ว That is on its way out to the exit. แล้วก็กำลังออกไปจนกระทั่งไม่ใช้อีกแล้ว Why? ทำไมล่ะ Because Jesus fulfilled the covenant of the law. เพราะว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ตอบสนองหรือทำตามข้อเรียกร้องทุกข้อทุกประการของพันธสัญญาให้สำเร็จแล้ว The wisdom of the law will continue forever. แล้ว
ปัญญาพระปัญญาของพระเจ้าที่อยู่ในธรรมบัญญัตินั้นจะยังคงดำเนินต่อเนื่องไป But Jesus fulfilled the law. แต่พระเยซูนั้นสำเร็จทุกข้อเรียกร้องที่ธรรมบัญญัติเรียกร้อง So the curse of the law has disappeared. เพราะฉะนั้นคำแช่งสาปของธรรมบัญญัตินั้นจึงหายไปหมด And ไป that's why it has become the old covenant. และนั่นเองเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเป็นพันธสัญญา But เดิม all these other covenants stand as a rock. แต่พันธสัญญาอื่นๆนั้นยังคงมั่นคงดุจหินผา Covered by an oath of God. เพราะว่าเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้ากระทำโดยพระองค์ปฏิญาณเอง Everlasting. มีผลบังคับใช้นิรันดร์ Without conditions. โดยปราศจากเงื่อนไข So God made so many promises to Israel. เพราะนั้นพระเจ้าทรงทำสัญญามากพันธสัญญามากมายกับอิสราเอล And we can be absolutely sure that He will fulfill them. และเรามั่นใจได้เลยว่าพระองค์นั้นจะกระทำให้ทุกข้อนั้นสำเร็จ That's a great message for the world. และนี่เป็นถ้อยคำที่ยิ่งใหญ่ที่พูดกับโลกนี้ This world will not end in the final nuclear war. ว่าโลกนี้จะไม่สิ้นสุดลงด้วยระเบิดปรมาณู And the total destruction by atomic, bacteriological or chemical weapons. แล้วก็จะไม่ได้ถูกทำลายล้างเป็นให้ราบคาบสิ้นสูญไปด้วยอาวุธเคมีหรือปรมาณูหรืออะไรทั้งหลายนั้น Because God has to fulfill the promises to Israel still. เพราะว่าพระเจ้ายังคงต้องทำให้พระสัญญาที่พระองค์กระทำกับอิสราเอลนั้นสำเร็จทุกข้อก่อน This world will not end in total pollution. เพราะฉะนั้นโลกนี้จะไม่เสื่อมสลายไปเพราะมลพิษ This world will not end being hit by an asteroid. และโลกนี้จะไม่สิ้นสุดลงเพราะว่าถูกอุกกาบาตนะที่ลงมาชน Because God has all these promises for Israel, He still have to fulfill. เพราะว่าพระเจ้าทรงมีพระสัญญากับอิสราเอลที่พระองค์ต้องกระทำให้สำเร็จ So Israel is the greatest sign of hope the world has ever seen. ดังนั้นอิสราเอลจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังใจอันยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา God is on the move. เพราะว่าพระเจ้ากำลังเคลื่อนไหว The kingdom is coming. อาณาจักรของพระองค์กำลังมา Israel is coming home. และอิสราเอลกำลังกลับสู่แผ่นดินพันธสัญญาของเขา Messiah is coming. พระเมสสิยากำลังเสด็จมา And He will bring in the kingdom. และพระองค์จะนำอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามา The kingdom of peace and righteousness. อาณาจักรแห่งสันติภาพและความชอบธรรม And from Jerusalem, peace will go into the whole world. และจากเยรูซาเล็มสันติภาพนั้นจะหลั่งไหลออกไปสู่บรรดาประชาชาติ And the nations shall train for war no more. และบรรดาประชาชาติทั้งหลายจะไม่ฝึกปรือมือทำสงครามอีกต่อไป Brothers and sisters, we are His chosen people from the Gentile world. พี่น้องทั้งหลายเราทุกคนนั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรจากโลกของคนต่างชาติ Because He said, before my kingdom is coming, เพราะว่าพระองค์บอกว่าก่อนที่อาณาจักรของพระองค์จะมาถึง I will first gather a people for my name from the Gentile world. พระองค์เองจะรวบรวมบรรดาผู้คนที่เรียกโดยนามของพระองค์จากบรรดาประชาชาติเข้ามา And that's happening for almost 2,000 years now. และสิ่งนี้ก็ได้เกิดขึ้นเป็นเวลา 2,000 ปีแล้ว The gospel is going around the world, เพราะว่าข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นถูกประกาศไปทั่วโลก gathering the people from the Gentiles. รวบรวมบรรดาคนทั้งหลายจากประชาชาติหรือคนต่างชาติเข้ามา You and me. ก็คือคุณและผม The time of grace over the Gentile world is still going on. วาระแห่งพระคุณของพระเจ้าท่ามกลางชนต่างชาตินั้นยังคงดำเนินต่อไป But we're running out of time. แต่ว่าเวลากำลังใกล้จะหมดลงแล้ว Because the Jews already start to come home. ก็เพราะว่าพวกยิวนั้นได้เริ่มต้นกลับมาสู่แผ่นดินของเขาแล้ว One day He will give the revelation about Jesus to the Jewish people. วันหนึ่งพระองค์จะประทานการสำแดงเรื่องของพระเยซูให้กับคนยิวทั้งหลาย Still you can come. นั้นว่าแต่ท่านยังสามารถเข้ามา And accept the invitation that God gives you. แล้วรับตอบสนองต่อคำเชื้อเชิญที่พระองค์ทรงมอบให้กับคุณ Surrender your life to Christ มอบชีวิตของคุณให้กับพระเยซู before it's too late. ก่อนที่มันจะสายเกินไป Because He says, I'll first gather a fullness from the Gentile world. เพราะวันนี้เป็นการรวบรวมเข้ามาจนครบจำนวนของคนต่างชาติทั่วโลก But when that process is over, แต่เมื่อขบวนการรวบรวมนี้เสร็จสิ้นลง I'll show myself to Israel. พระองค์เองจะสำแดงพระองค์เองให้กับอิสราเอล And then I will come. และพระองค์จะกลับมา
as the King of Kings and the Lord of Lords. ในฐานะองค์จอมกษัตริย์และพระเจ้าเหนือพระทั้งปวง We're almost there. เราเกือบจะถึงจุดนั้นแล้ว We're almost come full circle. เรากำลังเกือบจะมาครบ1 รอบแล้ว From Jerusalem, the gospel has gone around the world. เพราะว่าจากเยรูซาเล็มเป็นจุดเริ่มต้นที่ข่าวประเสริฐนั้นเดินทางไปทั่วโลก Today, hundreds of hours every day. ทุกวันนี้นับเป็นร้อยชั่วโมงในแต่ละวัน Satellites, radio, television, internet. ผ่านทางดาวเทียมรายการทีวีรายการวิทยุผ่านทางอินเทอร์เน็ต Messages about Jesus in practically all the languages of the world. ข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าถูกเป่าประกาศออกไปแทบจะทุกภาษาในโลกนี้ Every nation can tap into it on the net. นั้นทุกๆประเทศสามารถเข้ารับฟังเข้ารับชมถ้อยคำเหล่านี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ Jesus says when that happens, พระเยซูบอกว่าเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น when the gospel is preached around the world as a testimony to all nations, เมื่อข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรเรื่องแห่งอาณาจักรของพระเจ้าถูกเป่าประกาศให้เป็นคำพยานไปทั่วโลก then this part of world history will come to an end. เมื่อถึงจุดนั้นประวัติศาสตร์ของโลกในช่วงนี้ตอนนี้ก็จะจบลง And he says, watch the fig tree. และพระองค์บอกว่าจงเฝ้าดูต้นมะเดื่อ And he means Israel. และต้นมะเดื่อนี้พระองค์หมายถึงอิสราเอล He says, when you see the fig tree come back to life, เมื่อพระองค์ตรัสว่าพระองค์บอกว่าเมื่อเราเห็นต้นมะเดื่อนั้นเริ่มผลิดอกแตกใบ it seems to be totally dead. มันดูเหมือนว่าตายสนิทในอดีต But suddenly it gets green leaves. แต่ทันใดนั้นใบเขียวเริ่มผลิออกมา Nobody cared for the Jews anymore. ไม่มีใครสนใจพวกยิวอีกแล้ว And suddenly it comes back to life. ทันใดนั้นมันเริ่มต้นกลับมามีชีวิตอีก He says, then you must understand that the kingdom of God is right at hand. พระองค์บอกว่าเมื่อนั้นจงรู้เถิดอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้แล้ว It's before the door. มาอยู่หน้าประตูแล้ว Jesus is coming. พระเยซูกำลังเสด็จกลับมา He's not just coming for them, พระองค์ไม่ได้เสด็จมาเพื่อเขาเท่านั้น but he's coming for us too. แต่เสด็จมาเพื่อเราเพื่อคุณและผม What a wonderful day that will be มันจะเป็นวันที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง when Jesus appears in glory. เมื่อพระเยซูปรากฏพระองค์เองขึ้นอีกเต็มด้วยพระสิริ The dead in Christ will rise. ผู้ที่ตายไปโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าจะเป็นขึ้นมา The living will be changed in the twinkling of an eye. คนที่ยังมีชีวิตอยู่ร่างกายของเขาจะเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา I will go out to meet him และเราจะออกไปเพื่อพบกับพระองค์ and to bring him in และก็นำเสด็จพระองค์เข้ามา so that he can sit on his throne, เพื่อพระองค์จะมาประทับบนพระบัลลังก์ของ the พระองค์ throne of his father David. พระบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของ And พระ that องค์ throne stood in Jerusalem. และพระบัลลังก์นี้อยู่ที่เยรูซาเล็ม And of his kingdom there shall be no end. และอาณาจักรและการปกครองของพระองค์จะไม่มีสิ้นสุดเล Do ย you want to be part of that glorious future? ท่านอยากเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตอันรุ่งเรืองสดใสนี่ไหม Come to Jesus. มาเชื่อในพระเยซู You still can. คุณยังมาได้ Yes, we're running out of time นั้นจริงอยู่ที่เวลาเราใกล้หมดแล้ว because he's already making the preparations by bringing the Jews back. เพราะว่าพระองค์นั้นกำลังเริ่มต้นเตรียมโดยการนำคนยิวกลับมา But we still can come แต่เรายังคงสามารถเข้ามาได้ and ask him to be our Lord and Savior. และขอให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยรอดของเรา So that when he comes in glory, เพราะว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาเต็มด้วยสง่าราศี you will be among those who welcome him. เราทั้งหลายจะเป็นหนึ่งในหมู่คนที่รับเสด็จพระองค์ And be with him forever. และจะอยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ We will not just see him like he is, เราไม่เพียงแต่จะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์เป็นจริง we will be like him ๆ แต่เราจะเป็นเหมือนพระองค์ด้วย with that fantastic resurrection body. ด้วยกายใหม่กายที่เป็นขึ้นจากความตายนั้น Jesus is coming. พระเยซูกำลังกลับมา Surrender to him. มอบชีวิตให้กับพระองค์เถิ Your ด past, your present, and your future. อดีตปัจจุบันและอนาคตของคุณ And then you will live forever. และคุณเองจะมีชีวิตนิรันดร์ May we all be there on that great day.
ขอเราทุกคนนั้นอยู่ที่นั่นในวันยิ่งใหญ่นั้น I hope none of you will say, well, no, thank you. ผมหวังว่าคงจะไม่มีใครท่ามกลางพวกเราที่จะบอกว่าขอบคุณมากไม่เอา I hope you all be there ผมหวังว่าพวกเราทุกคนจะอยู่ที่นั่น to welcome your Savior, ที่จะต้อนรับองค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา to welcome your Lord, ที่จะรับเสด็จองค์พระผู้เป็น to เจ้า welcome your King, รับเสด็จองค์จอมกษัตริย์ to be the Queen on His side. และจะปกครองอยู่เคียงข้างพระองค์ May we then all hear it from His lips. ที่เราเองนั้นจะได้ยินจากริมฝีปากของพระองค์ Well done, brother. ว่าทำได้ดีมาก Well done, sister. ทำได้ดีมากน้องสาวน้องชาย I've put you in charge over small things. เราเองจะมอบหมายให้เจ้ารับผิดชอบสิ่งที่ใหญ่ก I ว่า didn't ask that much of you, เรารับให้เจ้ารับผิดชอบสิ่งเล็กน้อยเราไม่ได้ขอเรียกร้องอะไรจากเจ้ามากมาย but you have been faithful. แต่เจ้าได้สัตย์ซื่อ Now I will put you in charge over many things. ตอนนี้เราจะมอบหมายให้เจ้าดูแลรับผิดชอบสิ่งที่ใหญ่ Come into the feast of your Lord. จงมาสู่งานมงคลสมรสงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้า That will last forever and ever. ที่จะมีตลอดไปชั่วนิรันดร์ Hallelujah. ฮาเลลูยา Amen. อาเมน